เราตัดไม่ได้ที่เกิดยกเลยมันตัดเลยตัดเสร็จครับเราก็เนี่ยใช้บานที่เราประกอบไว้แล้วก็เป็นลักษณะตัว L กระจกใหญ่กว่าหน้าต่างเพราะนั้นก็ต้องดูให้แน่นหนาอันนี้เศษที่ลดออกมาก็พยายามเก็บนำยางที่จะทำนะครับมาทำต่อครับห้องน้ำอะไรให้แล้วอ่ะร้านยังไงล่ะก็เด็กคิดให้อ่ะก็ยังไม่ร้านเนี่ยร้านยังไม่ร้านก็นำกรอบครับมาใส่ส่วนที่เหลือครับจากนั้นก็ประกอบเข้าที่เดิมครับใช้เกี่ยวปล่อยเบอร์7ก็ได้ครับเบอร์8อันนี้ใช้เบอร์8หรือเบอร์อะไรนะ7 8ต้องเล่นของใหญ่มีการตรวจสอบด้วยฉากครับงานนี้
ไม่ตรงก็ดีครับไม้ปรับให้ได้ฉากครับเพื่อเวลาใส่ในเฟรมได้ฉากครับทำงานง่ายขึ้นก็ออกเลยครับถ้านานๆไปก็อาจจะติดแล้วก็ออกยาก